GR86 ระหว่างที่แต่งรถไปก็ใช้รถไปนะครับก็ขับไปเจอกับเพื่อนๆกลุ่มเรียน Drive ซึ่งมีขับคาร์เบสิกเหมือนกันนะครับเป็น Neptune Blue ทั้ง3คันแต่งไม่เหมือนกันคันนึงยังเป็นล้อเดิม16นิ้วรถพี่เอเป็นล้อ17นิ้วรถผมเป็นล้อ18นิ้วก็ต่างคนก็อย่างต่างยังจะแต่งรถอยู่ยังไม่เสร็จนะครับแต่ก็เอามาถ่ายรูปรวมกันสนุกดีครับก็เดี๋ยวอัปเดตทุกคันไปเรื่อยๆอู่วินเทจ Power by Tross Minus Window Film ของแรงชิ้นใหม่ K&N Filter ท่อสูบฟิลเตอร์ที่ตัว Airbox ที่ต้องใส่เข้าไปมีฉนวนกันความร้อนมาด้วยเดี๋ยวไปแปะกันครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยน Airbox กันนะครับเราจะเปลี่ยนทั้งยวงเลยตั้งแต่ท่อมายันถึงตัว Airbox เขาบอกว่าแรงม้าจะเพิ่มขึ้น8แรงม้าแต่อันนั้นไม่ใช่ประเด็นอยากให้เสียงมันเร้าใจขึ้นแล้วก็ response ในการขับดีขึ้นอาจจะสงสัยกันนะว่าทำไมผมชอบทำรถตอนดึกๆกลางวันทำงานนี่ครับกลางคืนก็กลับบ้านก็มาค่อยๆทำรถวันละนิดก็สนุกดีครับมาลองดูกันสิ่งที่ไม่คาดคิดใส่ไม่ได้คือมันออกแบบมาให้เรา86ธรรมดาอันนี้เป็น86คับคาซึ่งออยล์คูลเลอร์เนี่ยซึ่งมันใส่ไม่ได้ไอ้นี่มันต้องไปอยู่สุดนู่นเลยฉะนั้นไอ้สายทั้งหมดเนี่ยมันต้องมาอยู่หลังนี่ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เจ๋งมากที่สุดบาย Airbox ของ K&N รุ่นนี้สั่งมาจากอเมริกาลืมไปว่าที่นั่นไม่มีคับคาเบสิกขายซวยเลยหลังจากวันก่อนเราพลาดท่าครั้งยิ่งใหญ่ไปสั่งแอร์ฟิลเตอร์แบบชุดใหญ่มากใส่ไม่ได้ก็เลยสั่งใหม่ K&N เหมือนเดิมนะครับยี่ห้อที่เชื่อถือได้อันนี้เปลี่ยนเฉพาะตัวฟิลเตอร์เดี๋ยวเรามาลองดูกันเป็นยังไงมาเริ่มด้วยการถอดแอร์บ็อกซ์เปิดแค่นี้นะครับยกแค่นี้มันก็ออกมาแล้วง่ายนิดเดียวแต่ดามก่อนจะใส่เรามาเทียบดูก่อนว่าชัวร์หรือมั่วนิ่มถ้าเกิดใครมีดีลเลอร์ใกล้ๆบ้านก็ซื้อไปเลยโอ้โหสบายจ้าฝั่งนี้ก็ลงปุ๊บเสร็จจบก่อนอื่นก็สไตล์ฟิกซิ่งนะครับเราก็ต้องแปะสติ๊กเกอร์ก่อนนะครับว่าอันนี้เราK&Nแล้วเรียบร้อยก็เรียบร้อยดีนะครับวันนิ่งไลท์ไม่ขึ้นแล้วก็เสียงอาจจะไม่ต่างมากตอนที่ไอดอลอยู่ต้องลองเร่งเครื่องดูว่าเป็นยังไงเดี๋ยวฟังเสียงกับมันลีก็แบบที่โอเคเดี๋ยวไปลองขับกันหลังจากเปลี่ยน Air Filter เป็นของ K&N ที่ทำให้อากาศไหลเข้าเครื่องได้มากขึ้นก็ทำให้เครื่องมีพละกำลังมากขึ้นขับสนุกขึ้นนิดหน่อยเสียงดังขึ้นนิดนึงแทบไม่รู้สึกแต่ว่าความเร็วที่ 4,000 รอบที่เกียร์ 6 เนี่ยมันเพิ่มขึ้นประมาณ 2 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากประมาณ 150 เป็น 152 คือการเปลี่ยนโชคที่สนามแข่งระหว่างรอไม่ไหวแล้วจากคราวที่แล้วที่ไปเปลี่ยนช่วงล่างที่สนามแข่งแต่ดันลืมสั่งสปริงมาด้วยคราวนี้ยืมสปริงของ TRD มาจากพอลซึ่งซื้อช่วงล่างชุดเดียวกันแต่เขายังไม่ได้ใส่เอามาใส่ก่อนก็ไปให้ YK Motorsport ของโยใส่ให้ขอบคุณ YK Motorsport นะครับช่วยเราทุกครั้งเลยก็หลังจากติดตั้งเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ต้องปรับความสูงต่ำนะครับแล้วก็มีปรับแข็งอ่อนของโชคปรับสูงต่ำไม่ได้แค่ว่าจะหมุนให้เตี้ยยังไงหรือสูงยังไงนะครับมันต้องเอาขึ้นมาทำการชั่งน้ำหนักทำ corner weight เพื่อที่จะดูว่ารถเนี่ยมีการบาลานซ์น้ำหนักที่ดีโดยปรับจากความสูงต่ำของแต่ละล้อขอบคุณ YK Motorsport อีกทีครับหลังจากที่ได้เปลี่ยนช่วงล่าง TRD มาความรู้สึกที่ได้คือว่ามันอาจจะแข็งขึ้นนิดนึงนะครับไม่นุ่มนวลเวลาขับช้าๆในเมืองตกหลุมตกอะไรเนี่ยไม่นุ่มนวลเท่าเดิมแต่เวลาขับปกติหรือเร็วขึ้นหรืออยู่บนไฮเวย์เนี่ยความรู้สึกมันดีขึ้นเยอะคือมันหนึบความหมายคือว่าช่วงยุบตัวช่วงชักตัวกลับของรถเนี่ยมันมีความหนืดมันมีความเกาะถนนมากขึ้นไม่กระเด้งไปกระเด้งมาเหมือนโชคเดิมเนี่ยมันจะเหมือนล้อมันเด้งๆลอยๆไม่ค่อยเกาะถนนอันนี้ล้อมันจะเกาะถนนมากแล้วก็มีความมั่นใจในการขับมากขึ้นส่วนตัวแล้วก็ชอบครับถึงแม้โชค TRD ชุดนี้จะโหลดได้ไม่เตี้ยมากแต่ว่าก็เหมาะสมแล้วกับการขับขี่คิดว่าถ้าเปลี่ยนกลับไปใส่ล้อ17เนี่ยมันจะเตี้ยลงอีกพอสมควร GR86 ก็จะแต่งไปยังไงเดี๋ยวมาสดหน้าไปว่ากัน